มินจะไปที่สหรัฐอเมริกาค่ะตอนนี้ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะเนี่ยก็จะมีวีซ่านะคะ มีตัวนี้สำหรับให้เซ็นยอมรับว่าโควิดที่เอามาเป็นของจริง ไม่เคยคิดฝันว่าเครื่องบินจะแจกถุงมือค่ะทุกคนอะไรกันมากเลยค่ะโต๊ะด้วยหมักเจ็บไปเลยค่ะต้องไป14 ชั่วโมงของการเดินทางที่สบายที่สุดในชีวิตแน่ๆเลยตอนนี้นะคะมินอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะกำลังจะเดินทางออกนอกประเทศครั้งแรกในรอบปีนิดโดยครั้งนี้นะคะมินจะไปที่สหรัฐอเมริกาค่ะก็จะไปอยู่ประมาณเดือนนิดเนาะที่ไปเพราะว่าอยากออกไปเปิดหูเปิดตาอยากออกไปเห็นว่าที่นู่นเขาใช้ชีวิตยังไงการท่องเที่ยวเขาเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้ณปัจจุบันนะคะหลายๆประเทศเนี่ยก็ยังปิดประเทศอยู่แต่ก็มีหลายๆประเทศแล้วเหมือนกันที่เริ่มเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถไปได้แล้วแต่มันก็จะมีกฎเล็กๆน้อยๆที่ต่างกันออกไปนะซึ่งเดี๋ยวมินจะเล่าให้ฟังทีหลังนะคะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยตื่นเต้นแบบมากๆนะรู้สึกเป็นนักเดินทางมือใหม่ค่ะเพราะว่าจริงๆว่าการเดินทางอ่ะมันน่าจะเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะเหมือนกันนะคะที่เปลี่ยนชัวร์ๆแล้วก็กระทบกับมินที่สุดก็คือว่าเราจะต้องมาถึงสนามบินล่วงหน้า3 ชั่วโมงค่ะเพราะว่าเราจะต้องตรวจเอกสารเยอะมากที่เคาน์เตอร์นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอกสารการตรวจโควิดที่เป็นเนกาทีฟซึ่งต้องตรวจก่อนมาขึ้นเครื่องนะคะประมาณ 1-2 วันอ่ะเพราะปัจจุบันเนี่ยสายการบินพาณิชย์ต่างๆนะเขาก็ยังบินกันเหมือนเดิมอาจจะแค่ต่างไปก็คือสายการบินน้อยลงเที่ยวน้อยลงแล้วก็คนน้อยลงมากเลยค่ะซึ่งวันนี้นะมินบินกับกาตาร์นะคะเดี๋ยวเราไปที่เคาน์เตอร์กันแล้วก็ไปตรวจเอกสารกันดีกว่าว่าถ้าไปอเมริกาเนี่ยจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างเนาะสวัสดีค่ะตอนนี้ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะเนี่ยตอนนี้ก็จะมีวีซ่านะคะ มีตัวนี้สำหรับให้เซ็นยอมรับว่าโควิดที่เอามาเป็นของจริง แล้วก็จะมี PCR test ปกติค่ะอันนี้เอกสารโควิดแบบมากมายการไปอเมริกานะคะก็จะมีใบให้กรอกเข้าสหรัฐอเมริกานะมีเว็บไซต์ให้กรอกเพื่อเข้านิวยอร์กเนี่ยนะคะก็จะมีกรอกแล้วเรียบร้อยก่อนวันเดินทาง1 วันนะเอกสารอื่นๆก็คือที่พักแผนการเดินทางทั้งหมดนะคะลืมบอกไปรอบนี้ไม่ได้ไปคนเดียวหลอกเด็กมา1 คนลองเพจนั่นเอง เพราะว่าไปอเมริกาส่วนใหญ่ต้องขับรถไงแล้วมินขับรถไม่เป็นไม่นี่คือแบบหลอกให้มาขับรถใช่ไหมแต่ทริปนี้ ได้ตั๋วมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะตอนนี้ประเทศไหนไปได้ประเทศไหนไปไม่ได้แล้วก็มีกฎต่างกันยังไงบ้างไปค่ะตอนนี้มารอขึ้นเครื่องเรียบร้อยนะคะก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะตอนนี้ประเทศไหนที่ยังปิดอยู่ประเทศไหนที่ยังเปิดบ้างแล้วเขาก็มีกฎเกณฑ์อะไรยังไงบ้างนะประเทศที่ยังปิดอยู่แล้วก็ปิดสนิทไม่เปิดรับนักท่องเที่ยวนะคะส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่อยู่ในแถบยุโรปตะวันตกแล้วก็ประเทศในแถบเอเชียค่ะอย่างเช่นจีนสิงคโปร์ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะแล้วประเทศที่เปิดรับนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะแบ่งย่อยออกไปนะไปอีก4แบบนะคะแบบที่1ก็คือต้องมีผลตรวจโควิดภายใน72 ชั่วโมงแล้วก็เข้ามา state quarantine นะคะก็อย่างเช่นบ้านเราเป็นต้นในประเทศไทยนะคะแบบที่2ก็คือต้องมีผลตรวจโควิดภายใน72 ชั่วโมงแล้วก็ไม่ต้อง state quarantine ให้ self quarantine ก็คือเข้ามาแล้วก็ดูอาการตัวเอง 3-4 วันแรกหน่อยแล้วก็ค่อยออกไปข้างนอกได้ประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นในแถบอเมริกาแล้วก็แอฟริกาค่ะในอเมริกานะก็จะเป็นสหรัฐอเมริกาโคลัมเบียเอกวาดอร์เปรูในแถบแอฟริกานะคะก็จะเป็นเซาท์แอฟริกานามิเบียอียิปต์เคนยาอย่างนี้ค่ะถ้าในแถบเอเชียก็จะมีปากีในปานแบบที่3นะคะอันนี้คือง่ายสุดคือเปิดประเทศเลยเข้ามาได้ไม่ต้องมีผลตรวจโควิดไม่ต้องเซลฟ์ควอรันทีนอะไรทั้งสิ้นก็คือเม็กซิโกแล้วก็แทนซาเนียค่ะเรียกว่าแบบbienvenidos enjoy แต่ว่าประเทศเหล่านี้นะคะตัวเลขก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็แบบที่4ซึ่งตอนนี้เริ่มกันแล้วนะก็คือโปรโมทการท่องเที่ยวด้วยการให้เขามาฉีดวัคซีนนะคะก็阿拉斯าเนี่ยจะเริ่ม1 จูนแล้วก็เห็นมาลดีฟก็มีประกาศอยู่นะคะถามว่าครั้งนี้ทำไมถึงเลือกไปอเมริกาอย่างมินเนี่ยอาจจะต้องแบบไปแอฟริกาเลยใช่ไหมทางจริงๆมินก็ห่วงความ
ความปลอดภัยตัวเองก็คิดว่าที่อเมริกาถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเรามีประกันการเดินทางทำกับช็อปส์มานะคะก็สามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลได้เลยคือเราไว้ใจระบบสาธารณสุขเขามากกว่าประเทศอื่นๆเนาะและสายการบินที่บินวันนี้นะคะคือกาตาร์เพราะว่าเราค่อนข้างมั่นใจในแบบความเป็น professional ของเขานะเราก็รู้สึกว่าเขาต้องสะอาดเขาต้องแบบทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดแล้วเพื่อให้ทุกคนปลอดภัยนะคะคือเดี๋ยวเราขึ้นไปบนเครื่องกันไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างบนเครื่องเหมือนกันนะถึงแม้ว่าเราจะรีเสิร์ชมาเยอะก็ตามนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันแล้วกันนะคะอยู่บนเครื่องแล้วนะคะบิน business ด้วยเพราะว่ามันห่างกันดีอะค่ะที่ถามที่พนักงานนะคะบอกว่าเนี่ยพอมีการเทิร์นโอเวอร์เครื่องนะคะเขาก็จะมีการฉายรังสีเพื่อฆ่าทุกอย่างนะแต่นอกจากนั้นบางคนเขาจะกลัวว่าแบบอากาศบนเครื่องบินมันวนอยู่อย่างเงี้ยมันอันตรายหรือเปล่าจริงๆบนเครื่องบินเขามีระบบที่เรียกว่าHEPA filter นะบนเครื่องบินเนี่ยนะคะเขาจะเอาอากาศข้างนอกเข้ามาประมาณ 50% มาผสมกับอากาศที่ผ่านการฟิลเตอร์แล้วซึ่งเขาจะฟิลเตอร์ประมาณไม่กี่นาทีคือฟิลเตอร์ไปเรื่อยๆแล้วมันจะฆ่ากำจัดแบคทีเรียไวรัสถึงแบบ99 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะอากาศบนเครื่องเนี่ยนะสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยกว่าข้างนอกค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพนะคะขออนุญาตเสิร์ฟน้ำส้มนะคะขอบคุณค่ะก็อันนี้เป็นprofessional เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัขอบคุณมากค่ะเนี่ยเขาจะมี travel with confidence ให้ด้วยนะคะซึ่งก็คือเป็นคนชอบแกะวิ่งกับแม่หน้ากากอนามัยนะคะแอลกอฮอล์ถุงมือสมัยก่อนเวลาขึ้นเครื่องนะเขาก็จะแจกแบบครีมแปรงสีฟันไม่นอนนะคะแต่ไม่เคยคิดฝันมาก่อนว่าจะมีวันหนึ่งนะคะที่เครื่องบินจะแจกถุงมือค่ะทุกคนของข้างในก็จะเป็นเหมือนเดิมติดมันที่อุดหูนะคะฟิล์มทามือถุงเท้าที่ปิดตารีโมททีวีอันนี้เป็นผ้าห่มนะคะนี่มีปลั๊กที่วางเท้านี้ตรงนี้ก็จะเป็นแฟลตเบดนะคะคือนอนได้แบบนอนยาวนะอันนี้ก็เป็น loungewear from White Company London นะคะแต่ว่าความจริงใช่อันนี้ผมเลือกมาให้ที่มิ้นเป็นไซส์เล็กนะคะนี่อาหารนี่เป็นของเชฟเอียนค่ะใช่ค่ะเชฟเอียนเป็น celebrity chef ของเรานะคะ for the main entree เนี่ยก็จะมีเป็นชูชิกุ้งค่ะถ้าจะเป็นของหวานเนี่ยก็จะเป็นพันดันพุดดิ้ง7 ชั่วโมงกว่าถึงโดฮาแล้วก็อีกประมาณ14 ชั่วโมงถึงนิวยอร์กไปรอขึ้นเครื่องขึ้นแล้วค่ะข้าวมาแล้วนะคะก็จะกินข้าวนะก็มีชูชีกุ้งตัวเท่านี้เลยนะคะรสชาติจัดจ้านมากเลยอ่ะเป็นชูชีที่ไม่เผ็ดแต่ว่าหอมมากพันดันโดยเชฟเอียนนะคะทุกคนแบบนี้ค่ะกลิ่นกะทิหอมมากใบเตยชัดมากๆนี่มะพร้าวนะคะก็ต้องมีเป็นแบบครัสนิดนึงยกมือไหว้เลยเดี๋ยวไปกินต่อแล้วก็จะไปแปรงฟันก็นอนค่ะทุกคนเจอกันโดฮาแล้วค่ะตอนนี้มาถึงสนามบินฮามาดที่โดฮาเรียบร้อยนะคะเป็นสนามบินที่กว้างขวางแบบสะอาดสะอ้านใหญ่โตเดี๋ยวเราจะต้องรีบวิ่งไปที่เกตนะคะดูเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะถึงแล้วค่ะนี่ค่ะอะไรการมากนะคะโต๊ะด้วยขับเจ็บไปเลยสามารถเปิดเป็นสีได้ในไฟล์ค่ะสำหรับแฟมิลี่อะค่ะที่จะได้กว้างขึ้นนะคะเราก็จะได้นอนเป็นดับเบิลเบดได้เลยค่ะนี่ก็เป็น business class นะคะของกาตาร์นะเป็นรุ่นหนึ่งนะคะเขาเรียกว่า Q Suite นะคะคาพิเศษนะคะคือจะมีที่ปิดเปิดแบบนี้ค่ะก็จะอารมณ์เหมือน first class เลยนะคะเป็นส่วนตัวมากๆนะซึ่งเหมาะมากกับการเดินทางช่วงนี้นะคือแต่ละล็อกอ่ะมันก็จะมีล็อกที่แบบสามารถเชื่อม4 ที่นั่งเข้าด้วยกันนะ
มันก็จะเหมาะกับการเดินทางแบบ Family นะคะระหว่าง2ห้องเนี่ยจริงๆก็คือเชื่อมกันได้แบบนี้ดูสิคะ ใช่มีที่กั้นแต่ว่าเขาเอาล้อให้ เหมือนได้มาด้วยกันนะไม่ใช่ต้องแบบเอื้อมข้ามอะไรทุกอย่างแล้วก็เนี่ยฝั่งตรงข้ามค่ะดูสินี่ก็สามารถเป็นที่นั่งของแบบสามีในอนาคตลูกในอนาคตแซวที่นั่งเนี่ยนะคะได้รับรางวัล World Best Business Class นะซึ่งบอกเลยว่าประทับใจมากโอ้ต้องไป14 ชั่วโมงของการเดินทางที่สบายที่สุดในชีวิตแน่ๆเลยร้านนี้เราสั่งอาหารเนี่ยนะคะที่นี่จะเป็น Dine on Demand คืออยากกินอะไรตอนไหนเวลาไหนก็สั่งไปได้เรื่อยๆเลยนะมีอาหารเช้าอาหารกลางวันมีโยเกิร์ตอะไรสั่งอะไรก็ได้เลยพร้อมสั่งเอาซุปอัพกันดีเดี๋ยวลองกินแล้วกินเสร็จเราจะไปนอนแล้วอร่อยมากถ้านอนจริงมันจะประมาณนี้สบายอ่ะสบายมากนุ่มมากโอ้โหนุ่มมากมีอาหารเช้ากัน นี่ก็เกือบ24 ชั่วโมงนะคะก็กำลังจะลงที่นิวยอร์กค่ะก็สิ่งที่เปลี่ยนไปในการใช้เครื่องบินนะก็คือต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาแล้วก็เวลาจับนู่นจับนี่คอยสเปรย์มือตลอดนะเขาก็จะมีแบบเหมือนกระดาษแอลกอฮอล์ไว้ให้เช็ดมือเช็ดนี่เนี่ยค่ะก็แค่รักษาความสะอาดแล้วก็กดเราไม่เอาไว้มันก็จะโอเคค่ะนี่ก็เปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อยแล้วพร้อมก็เดี๋ยวเจอกันที่อเมริกานะคะมาถึงที่พักแล้วเรียบร้อยนะคะ การได้ออกมาจากประเทศไทยในรอบ1 ปีนะได้มาอยู่ในที่ที่แบบฟังภาษาไม่ใช่ภาษาของเราได้มองไป2 ข้างทางที่มันไม่คุ้นเคยอะซึ่งเป็นสิ่งที่เท่าอยู่ตลอดอะในปีก่อนหน้าเนี้ยจะลืมมันพิเศษขนาดไหนไปแล้วอะมาวันนี้คือโหเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากๆเลยค่ะมินว่าสิ่งดีข้อเดียวของโควิดเนี่ยก็คือทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราเคยมีแล้วก็มองเห็นความพิเศษในความธรรมดาตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่พักเป็น Airbnb ที่เช่าอยู่นะแถวบรูคลินนะคะจ่ายค่าที่พักไว้หนักอยู่ก็เดี๋ยวจะมาเปิดบ้านให้ดูทีหลังจะถ่ายให้ดูว่าแถวนี้เป็นยังไงอพาร์ตเมนต์เป็นยังไงบ้างนะแต่ตอนนี้ขอไปพักก่อนค่ะ